สวัสดีค่ะกลับมาพบกับฝนนะคะในช่องสวนอุ่นดินค่ะและในคลิปนี้นะคะฝนจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับลายของพลูหัวใจแนบนะคะว่าลายของเขาเนี่ยมีแบบไหนบ้างและมีชื่อเรียกว่าอะไรนะคะพลูหัวใจแนบนะคะจะมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าสกินดับซัตพิกตัสนะคะซึ่งพลูหัวใจแนบนะคะก็จะมีด้วยกันหลายลายมากเลยค่ะแต่วันนี้นะคะที่ฝนจะนำมาให้เพื่อนๆได้ดูกันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด6ลายนะคะพลูหัวใจแนบนะคะเขาจะเป็นไม้เลื้อยขนาดเล็กค่ะลำต้นของเขาเนี่ยจะเป็นทรงกลมแล้วก็จะมีรากอากาศนะคะออกตามข้อส่วนใบของเขานะคะก็จะเป็นรูปทรงคล้ายหัวใจค่ะใบจะเป็นสีเขียวเข้มแล้วก็มีลายสีบรอนซ์เงินนะคะทั่วทั้งใบเลยลายใบแบบแรกนะคะที่ฝนจะพาเพื่อนๆมาดูก็คือลายนี้ค่ะลายนี้นะคะเขาจะเรียกว่า Exotica ค่ะ Exotica นะคะลักษณะใบของเขาเนี่ยจะใหญ่กว่าลายอื่นๆนะคะพื้นที่ใบส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะเส้นกลางใบจะเป็นสีเขียวและจะมีสีเขียวนะคะกระจายอยู่บริเวณขอบใบค่ะลายนี้จะเป็นลายที่หาง่ายที่สุดนะคะแล้วก็จะมีราคาที่ไม่สูงด้วยค่ะลายนี้นะคะมีชื่อว่า Argyris ค่ะใบของเขาเนี่ยจะไม่ใหญ่นะคะแล้วก็จะมีจุดสีบรอนซ์เงินแต้มอยู่บนพื้นสีเขียวใบจะเล็กกว่า Exotica เยอะเลยค่ะสำหรับลายนี้นะคะก็ยังหาไม่ยากเหมือนกันนะคะยังมีให้เห็นอยู่ทั่วไปบ้างค่ะและลายนี้นะคะก็มีชื่อว่าเจดซาตินค่ะใบจะมีความมันเงามองดูคล้ายๆกับกำมะหยี่เลยนะคะและใบของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวล้วนค่ะไม่มีสีบรอนซ์เงินเลยสำหรับลายนี้นะคะก็จะหาได้ยากนิดนึงนะคะไม่ได้มีขายทั่วไปตามร้านต้นไม้นะและราคานะคะก็ค่อนข้างสูงค่ะลายนี้นะคะก็จะมีชื่อว่า Silvery Ant ค่ะลักษณะใบของเขานะคะจะมีสีเงินมากกว่าสีเขียวขนาดใบของเขาเนี่ยจะมีขนาดที่เล็กนะคะพอๆกับ Argyris ค่ะและลายนี้นะคะเราจะหาซื้อได้เฉพาะกลุ่มที่เขาสะสมไม้ใบเท่านั้นนะคะไม่มีขายทั่วไปตามตลาดต้นไม้ค่ะและลายนี้นะคะก็มีชื่อว่า Silver Lady ค่ะลักษณะใบของเขานะคะจะเรียวยาวพื้นใบจะมีสีบรอนซ์เงินมากกว่าสีเขียวค่ะใบของเขานะคะก็จะมีความละไม้คล้ายคลึงกับ Exotica นะคะแต่ว่าจะมีขนาดที่เล็กกว่านี่นะคะเมื่อนำมาเทียบกันดูนะคะก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่าใบของ Exotica นะคะเขาจะใหญ่ส่วนใบของ Silver Lady นะคะจะเล็กกว่าเยอะเลยค่ะส่วนลายนี้นะคะมีชื่อว่า Silver Splash ค่ะลักษณะใบของเขานะคะจะมีสีบรอนซ์เงินทั่วทั้งใบนะคะและลายของใบเนี่ยจะเหมือนกับนำภูกันมาป้ายสีทั่วทั้งใบเลยล่ะค่ะลายนี้นะคะจะมีราคาสูงที่สุดใน6ลายนะคะที่ฝนนำมาให้เพื่อนๆได้ดูกันในวันนี้ค่ะและนี่นะคะก็เป็นพลูหัวใจแนบทั้ง6ลายนะคะที่ฝนนำมาให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะสำหรับวัสดุที่เราจะใช้ปลูกพลูหัวใจแนบนะคะควรจะเป็นวัสดุที่โปร่งและก็ระบายน้ำได้ดีค่ะเราสามารถใช้เป็นมะพร้าวสับขุยมะพร้าวและดินใบก้ามปูนะคะจะใส่เป็นหินภูเขาไฟเพิ่มด้วยก็จะยิ่งดีค่ะค
เขาจะชอบแสงนะคะแต่ไม่ชอบแดดถ้าโดนแดดนะคะใบของเขาจะนิ่มเหี่ยวแล้วก็จะตายไปในที่สุดค่ะส่วนการรดน้ำนะคะเราจะรดน้ำเขาเพียงแค่วันละครั้งก็เพียงพอแล้วนะคะหรือว่าเราจะดูจากลักษณะใบของเขาก็ได้ค่ะถ้าใบของเขานะคะห่อก็แปลว่าเราเนี่ยควรจะรดน้ำเขาได้แล้วนะคะขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องสวนอุ่นดินค่ะและคลิปต่อไปนะคะฝนจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับต้นไม้ชนิดไหนอีกนะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปของเราเป็นคนแรกเลยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ